ทฤษฎีสมคบคิดความเชื่อหรือเรื่องเหลือเชื่อที่พิสูจน์ไม่ได้ในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งปลูกสร้างสถาปัตยกรรมหรือความเจริญในแง่มุมต่างๆที่ล้ำยุคเกินกว่าที่เราเชื่อว่าจะสามารถทำได้ก็มักจะถูกยกให้เป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวอยู่เสมอจนเรียกได้ว่ามนุษย์ต่างดาวอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมคู่กันกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณซึ่งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรระหว่างที่เรายังรอคอยการพิสูจน์เรามาดูกันว่ามีอารยธรรมไหนบ้างในอดีตที่เชื่อกันว่ามีมนุษย์ต่างดาวมาเกี่ยวข้องไปติดตามกันครับ 1. อารยธรรมอียิปต์โบราณเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชที่แม่น้ำไนล์ตอนล่างในประเทศอียิปต์ผู้คนได้รวมตัวกันและในไม่ช้าก็ได้สร้างอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอารยธรรมหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ขึ้นมานั่นก็คืออารยธรรมอียิปต์โบราณนั่นเองชาวอียิปต์ได้มีทั้งการประดิษฐ์และพัฒนาระบบการเขียนแบบฮีโรกริฟิกซึ่งเป็นระบบการเขียนของชาวอียิปต์โบราณที่มีความซับซ้อนกระบวนการทำมัมมี่และการสร้างสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ที่ยังคงแข็งแรงมาจนถึงทุกวันนี้หรือก็คือมหาพีระมิดแห่งกิซ่านั่นเองทำให้หลายๆคนเชื่อกันว่าชาวอียิปต์โบราณนั้นไม่มีทางที่จะคิดค้นหรือประดิษฐ์วิธีการที่ซับซ้อนเช่นนี้ขึ้นมาได้ด้วยตัวเองเป็นแน่จนถึงในปัจจุบันก็ยังคงมีทฤษฎีต่างๆผุดขึ้นมามากมายว่าชาวอียิปต์สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาในยุคที่ไม่มีเทคโนโลยีปั้นจั่นได้อย่างไรทำให้เกิดเป็นทฤษฎีว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่สร้างมหาพีระมิดแห่งกิซ่านั้นไม่ใช่ชาวอียิปต์แต่เป็นมนุษย์ต่างดาวที่มายังโลกและสร้างพีระมิดเอาไว้เพื่อเป็นที่รับส่งสัญญาณบนโลกรวมถึงการที่มนุษย์ต่างดาวเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรมอียิปต์โบราณและช่วยมนุษย์คิดค้นและประดิษฐ์วิธีการต่างๆที่มีความซับซ้อนขึ้นมาด้วยนั่นเองครับ 2. อารยธรรมมายาชาวมายันเป็นชนพื้นเมืองของภูมิภาคในประวัติศาสตร์และเขตวัฒนธรรมเมโสอเมริกาในทวีปอเมริกาเหนือที่สังคมของพวกเขานั้นมีความซับซ้อนทั้งทางการเมืองวัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ชาวมายันได้เป็นผู้ริเริ่มวิธีการคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนระบบปฏิทินที่มีความแม่นยำเป็นจำนวนถึง3ปฏิทินได้แก่ปฏิทินฮาร์ปปฏิทินโซคินและปฏิทินแบบนับยาวหรือลองเคาท์คาเลนดาถัดมาชาวมายันก็ได้มีการสร้างพีระมิดขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่นี้ก็ได้รับการออกแบบที่คิดคำนวณมาแล้วเป็นอย่างดีโดยหนึ่งในพีระมิดของชาวมายันที่มีชื่อเสียงที่สุดก็คือชิเชนอิตซาที่ทั้งรูปแบบการก่อสร้างนั้นล้ำหน้าเกินกว่าเทคโนโลยีในยุคนั้นไปมากทำให้มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าจะต้องมีมนุษย์ต่างดาวแฝงตัวอยู่ในชนเผ่าของชาวมายันอย่างแน่นอนเหตุผลก็เป็นเพราะว่าแต่ละสิ่งประดิษฐ์ของชาวมายันนั้นดูจะไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์ในยุคนั้นจะสร้างขึ้นมาได้เอาซะเลยครับ 3. อารยธรรมของชนเผ่าเคลติกชาวเคลต์มีต้นกำเนิดมาจากทวีปยุโรปกลางเมื่อประมาณ 1,200 ปีก่อนคริสตศักราชโดยชาวเคลต์ได้กระจายไปทั่วทั้งทวีปยุโรปตะวันตกประเทศอังกฤษไอร์แลนด์ฝรั่งเศสและสเปนและวัฒนธรรมของพวกเขาก็รุ่งเรืองที่สุดในประเทศไอร์แลนด์และอังกฤษชาวเคลต์เป็นชนเผ่าที่เป็นเจ้าของเซลติกทรีคาเลนดาหรือปฏิทินที่ชื่อเดือนของเดือนทั้ง13เดือนนั้นมาจากชื่อของต้นไม้และตัวปฏิทินก็มีความเกี่ยวโยงกับวงโคจรของดวงจันทร์นอกจากนั้นชาวเคลต์ต่างก็เป็นช่างหัตถกรรมที่มีฝีมือยอดเยี่ยมกันทั้งนั้นโดยเฉพาะชาวเคลต์ในเกาะอังกฤษได้มีการสร้างหนังสือศักดิ์สิทธิ์ที่มีภาพประกอบและรายละเอียดอย่างครบถ้วนอย่างหนังสือ The Liddell Gospel ขึ้นมาในคริสต์ศักราชที่700อีกด้วยนอกจากนั้นยังมีหลายๆคนเชื่ออีกด้วยว่าก็ชาวเคลต์นี่แหละครับที่เป็นคนสร้าง Stonehenge ที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ที่ประเทศอังกฤษขึ้นมาแต่ขณะเดียวกันก็มีอีกหลายคนเชื่อว่าในสมัยนั้นชาวเคลต์นั้นไม่มีทางที่จะลากก้อนหินที่มีน้ำหนักถึง25ตันมาตั้งรวมกันถึง50ก้อนได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอนทำให้พวกเขาเชื่อกันว่า Stonehenge นั้นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มนุษย์ต่างดาวได้มาสร้างทิ้งไว้บนโลกครับ 4. อารยธรรมเมโสโปเตเมียอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั้นมีต้นกำเนิดมาจากดินแดนเมโสโปเตเมียโดยชาวซูเมเรียนซึ่งอารยธรรมเมโสโปเตเมียนั้นถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมเนื่องจากเป็นหนึ่งในอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดที่ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลกชาวซูเมเรียนได้มีการสร้างอารยธรรมของตนเองขึ้นมาเช่นการปกครองแบบนครรัฐแห่งแรกของโลกการสร้างระบบชนประทานที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้นมา
มีการใช้คันไถเทียมด้วยวัวในด้านการเพาะปลูกเป็นชนชาติแรกที่รู้จักการเขียนหนังสือมีการสร้างวรรณกรรมที่สำคัญเรื่องแรกของโลกที่มีชื่อว่ามหากาพย์กิลกาเมชขึ้นมาเป็นชาติแรกที่คิดค้นวิธีการบวกลบและคูณเลขขึ้นมาและยิ่งไปกว่านั้นชาวชูเมเรียนยังได้สร้างประมวลกฎหมายฉบับแรกของโลกขึ้นมาโดยตั้งชื่อตามกษัตริย์ที่เป็นคนสร้างประมวลกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมานั่นก็คือประมวลกฎหมายฮัมมูราบีนั่นเองรวมไปถึงด้านสถาปัตยกรรมชาวซูเมเรียนก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ริเริ่มในการใช้อิฐในการก่อสร้างเรียกได้ว่าอารยธรรมของชาวซูเมเรียนนั้นก้าวหน้ามากในยุคนั้นจนแม้แต่ในปัจจุบันก็ยังมีคนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในอารยธรรมของชาวซูเมเรียนแน่ๆอยู่ครับเพราะว่าอารยธรรมของพวกเขานั้นล้ำยุคไปมากนั่นเอง5. อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเป็นอารยธรรมของมนุษย์ยุคแรกๆซึ่งแม้ว่าจะเป็นอารยธรรมที่สำคัญต่อประวัติศาสตร์ของมนุษย์เป็นอย่างมากแต่อารยธรรมส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นก็ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้โดยหลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นถึงการคิดค้นระบบชลประทานและการระบายน้ำระบบการคำนวณน้ำหนักและการวัดที่ได้มาตรฐานใจกลางเมืองที่มีการแผ่กิ่งก้านสาขาและภาษาที่พวกเขาใช้ในการเขียนหนังสือที่ยังคงไม่สามารถมีนักภาษาศาสตร์คนไหนแกะรอยได้จนถึงทุกวันนี้และนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ก็ยังคงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอารยธรรมนี้เป็นต้นว่าสังคมนี้มีการดำเนินชีวิตอย่างไรหรือเกิดอะไรขึ้นกับสังคมแห่งนี้เพราะมีบันทึกที่เป็นลายลักษณ์อักษรน้อยมากไม่มีรูปปั้นหรืออนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญและไม่มีการบันทึกถึงสงครามหรือการต่อสู้ใดๆเอาไว้เลยซึ่งหลักฐานของอารยธรรมนี้เพียงอย่างเดียวที่โด่งดังที่สุดก็คือเมืองโมเฮนโจดาโรที่ตัวเมืองนั้นใหญ่และก้าวหน้ากว่าเมืองอื่นๆส่วนใหญ่ในสมัยนั้นมากแต่อย่างไรก็ตามศูนย์กลางการปกครองประชาชนเมืองและวิถีชีวิตของพวกเขาก็ยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ทำให้มีหลายคนที่เชื่อกันว่าเมืองโมเฮนโจดาโรอาจจะเป็นเพียงแค่ที่อาศัยชั่วคราวที่มนุษย์ต่างดาวมาสร้างเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะออกจากโลกไปและทิ้งไว้เพียงอารยธรรมและสิ่งปลูกสร้างต่างๆให้เป็นปริศนาของชาวโลกต่อไปครับ 6. อารยธรรมราปานูอีที่ 2,300 ไมล์หรือราว 3,700 กิโลเมตรนอกชายฝั่งของประเทศชิลีเป็นที่ตั้งของเกาะเล็กๆที่มีชื่อว่าราปานูอีหรือที่เรียกกันติดปากว่าเกาะอีสเตอร์เป็นที่ตั้งรกรากของชาวโพลินีเซียนและจุดกำเนิดของรูปปั้นโมอายซึ่งในตอนนั้นชาวโพลินีเซียนนั้นร่ำรวยมากทำให้มีรูปปั้นโมอายกระจายอยู่ทั่วเกาะกว่า 900 ชิ้นโดยในปัจจุบันนักโบราณคดีก็ยังคงไม่ทราบสาเหตุว่าเหตุใดชาวโพลินีเซียนถึงได้สร้างรูปปั้นพวกนี้ขึ้นมาทำไมถึงต้องสร้างเป็นจำนวนมากขนาดนี้หรือพวกเขาใช้วิธีการอะไรในการเคลื่อนย้ายรูปปั้นโมอายแต่ละตัวที่สูงประมาณ32 ฟุตและหนักประมาณ82 ตันไปกระจายอยู่ทั่วเกาะได้ซึ่งก็มีทฤษฎีต่างๆมากมายที่นักโบราณคดีต่างก็พากันตั้งสมมติฐานขึ้นมาแต่จนแล้วจนรอดก็ยังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัดให้กับคำถามเหล่านั้นอยู่ดีนะครับทำให้มีหลายๆคนเชื่อกันว่าการที่จะสร้างและขนย้ายรูปปั้นจำนวนมากเหล่านี้ได้ในยุคนั้นจะต้องเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวอย่างแน่นอนและรูปปั้นโมอายก็อาจจะเป็นตัวส่งสัญญาณอะไรบางอย่างที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นเอาไว้ก็เป็นได้ครับ